คุณแม่เคยสงสัยไหมคะทำไมเวลาเราคุยกับลูกมักจะลงเอยด้วยการทะเลาะหรือมีความขัดแย้งกันแทบทุกทีการพูดคุยก็น้อยลงเรื่อยๆถามคำก็ตอบคำจนเราอดที่จะน้อยใจไม่ได้ความจริงแล้วพฤติกรรมที่ลูกแสดงออกมันมีเหตุผลทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ค่ะและเหตุผลนี้เองคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณแม่ปลดล็อกความน้อยใจนี้ไปได้แม่แก้วอยากให้คุณแม่อยู่ฟังคลิปนี้ด้วยกันจนจบนะคะเพราะแม่แก้วเชื่อเหลือเกินค่ะว่าสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้จะสามารถดึงระยะห่างเหล่านี้ให้กลับมาอบอุ่นและใกล้ชิดกันได้เหมือนเดิมอย่างแน่นอนค่ะเราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าทำไมลูกถึงแสดงท่าทีแบบนั้นเขาคิดอะไรอยู่และที่สำคัญก็คือคลิปนี้จะมอบวิธีแก้ไขที่ทำได้จริงโดยการนำหลักธรรมะมาเป็นที่พึ่งทางใจเพื่อให้คุณแม่ก้าวผ่านจุดที่น่าอึดอัดนี้ไปได้ด้วยหัวใจที่เบาสบายค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่รายการล้มแม่ไม่ได้หรอกกับแก้วแม่แก้วค่ะคุณแม่คะความเงียบของลูกไม่ใช่การปฏิเสธความรักค่ะแต่มันคือสัญญาณของการเติบโตซึ่งในสัญญาณนี้เองมีรหัสลับทางจิตวิทยาบางอย่างซ่อนอยู่ค่ะวันนี้แม่แก้วจะพาคุณแม่ไปร่วมกันถอดรหัสถึง4 สาเหตุหลักที่ทำให้ลูกดูห่างเหินกับเราเพื่อให้เราเข้าใจหัวอกลูกมากขึ้นและกลับมามีรอยยิ้มให้กันได้ด้วยความสบายใจเรามาค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละข้อพร้อมๆกันเลยนะคะข้อที่ 1 ลูกกำลังสร้างพื้นที่เพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่คุณแม่เคยเป็นไหมคะเวลาที่เราเห็นลูกเงียบขรึมลงปลีกตัวเข้าห้องหรือไม่ค่อยมานั่งคุยจ้อเหมือนตอนเด็กๆด้วยความรักและความหวังดีเราก็มักจะเผลอเดินเข้าไปถามไถ่บ่อยๆหรือพยายามเข้าไปช่วยจัดการเรื่องส่วนตัวให้เขาเพราะลึกๆในใจเรายังมองว่าเขาคือเด็กน้อยของเราเสมอแต่ในทางจิตวิทยาแล้วคุณแม่ทราบไหมคะว่าการที่ลูกรักษาระยะห่างหรือหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวในวัยนี้มันคือสัญญาณของการเติบโตที่แข็งแรงที่สุดเลยนะคะคุณแม่ลองนึกภาพตามแก้วนะคะถ้าวันนี้ลูกเราโตจนถึงวัยทำงานแล้วแต่เขายังต้องคอยหันมาถามแม่ทุกก้าวตัดสินใจอะไรเองไม่ได้เลยหรือยอมให้แม่จัดการชีวิตให้ทุกอย่างเหมือนตอนที่เขายัง 7-8 ขวบแบบนั้นต่างหากค่ะที่น่ากังวลใจเพราะนั่นหมายถึงเขายังไม่พร้อมที่จะก้าวออกไปเผชิญโลกกว้างด้วยตัวเองดังนั้นความห่างเหินที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะเขาปฏิเสธความรักของเรานะคะแต่มันคือวิธีที่เขาใช้ยืนยันว่าเขาโตพอที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้แล้วซึ่งคุณแม่ควรจะยิ้มรับเพราะนี่คือความสำเร็จของคนเป็นแม่ค่ะที่เราสามารถประคับประคองจนเขามีปีกที่แข็งแรงพอจะบินได้ด้วยตัวเองเมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้แล้วหลักธรรมที่จะช่วยเยียวยาใจเราก็คือมุทิตาและเมตตาค่ะแทนที่เราจะนั่งน้อยใจให้เราเปลี่ยนมาใช้มุทิตาคือการฝึกชื่นชมยินดียิ้มภูมิใจในความเก่งของลูกที่เขาสามารถยืนหยัดและดูแลตัวเองได้ควบคู่ไปกับการส่งเมตตาคือความปรารถนาดีให้เขาอยู่ห่างๆอย่างเข้าใจค่ะเหมือนเราเป็นร่มโพร่มไทรที่ปล่อยให้ต้นกล้าได้เติบโตรับแสงแดดอย่างเต็มที่โดยที่เรารู้อยู่เต็มอกว่าเราพร้อมที่จะให้ที่พักพิงเสมอในวันที่เขาเหนื่อยล้าลองถอยออกมาก้าวหนึ่งแล้วบอกเขาด้วยน้ำเสียงสบายๆว่าแม่ภูมิใจในตัวลูกนะที่ดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้ถ้ามีเรื่องอะไรอยากให้แม่ช่วยแม่พร้อมอยู่ตรงนี้นะลูกการปล่อยมือด้วยความภาคภูมิใจคือวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้ลูกรู้สึกว่าแม่คือสายลมใต้ปีกที่คอยช่วยพยุงให้เขาสูงขึ้นไม่ใช่กรงขังที่คอยดึงเขาไว้ไม่ให้โตค่ะข้อที่ 2 บ้านขาดพื้นที่ปลอดภัยในหัวใจคุณแม่คะพื้นที่ปลอดภัยในที่นี้ไม่ใช่ตัวบ้านที่กว้างใหญ่หรือกำแพงที่แข็งแรงหรอกนะคะแต่มันคือพื้นที่ทางความรู้สึกที่ลูกสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่อ่อนแอได้ร้องไห้เป็นโดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกใครตัดสินหรือถูกซ้ำเติมค่ะคุณแม่เคยสังเกตไหมคะเวลาที่ลูกกลับมาบ้านด้วยใบหน้าที่เหนื่อยล้า
พอเขาเริ่มบ่นหรือระบายปัญหาที่เจอให้ฟังด้วยความรักและสัญชาตญาณของคนเป็นแม่ที่ไม่อยากเห็นลูกทุกข์เราก็มักจะเผลอหยิบยื่นคำสอนหรือเผลอวิจารณ์เขาไปโดยไม่รู้ตัวค่ะยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมแม่บอกแล้วว่าอย่าทำหรือเรื่องแค่นี้เองอดทนหน่อยสิลูกคุณแม่คะในทางจิตวิทยาแล้วเวลาที่คนเรากำลังแบกความเหนื่อยล้ากลับมาสิ่งที่เขาต้องการที่สุดไม่ใช่ทางออกหรือคำสั่งสอนหรอกนะคะเขาเพียงแค่ต้องการพื้นที่ระบายและต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังความรู้สึกของเขาจริงๆค่ะเมื่อลูกรับรู้ว่าทุกครั้งที่เขาเปิดใจพูดมักจะจบลงที่การถูกตัดสินหรือถูกเราตำหนิเสมอสมองของเขาจะสั่งการให้สร้างกำแพงขึ้นมาป้องกันตัวเองทันทีค่ะเขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุยไปก็เหนื่อยเปล่าๆสู้เงียบแล้วเก็บปัญหาไว้แบกรับคนเดียวเสียยังดีกว่าที่เป็นแบบนี้เพราะเขารู้สึกว่าการสื่อสารกับแม่ไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยสำหรับหัวใจของเขาอีกต่อไปแล้วค่ะวิธีเยียวยาในเรื่องนี้แก้วอยากชวนคุณแม่มาฝึกใช้หลักธรรมสติและกรุณาควบคู่กันไปนะคะในวินาทีแรกที่ลูกเริ่มระบายความทุกข์ให้คุณแม่ดึงสติขึ้นมาก่อนเลยค่ะใช้สติเป็นเบรกห้ามใจหยุดความอยากสอนหยุดความอยากเข้าไปแก้ปัญหาให้เขาเอาไว้ก่อนจากนั้นให้ใช้กรุณาซึ่งก็คือความสงสารและความปรารถนาดีที่อยากให้เขาพ้นจากความทุกข์มาช่วยในการรับฟังเขาด้วยหัวใจอย่างลึกซึ้งค่ะลองเปลี่ยนจากคำสอนมาเป็นการนั่งฟังเขาเงียบๆรับฟังอย่างใส่ใจสบตาพยักหน้ารับรู้และเมื่อเขาเล่าจบเราเพียงแค่เอ่ยประโยคธรรมดาที่เต็มไปด้วยความห่วงใยเพื่อให้ลูกได้พักเบรกจากความเครียดอย่างเช่นวันนี้ลูกคงเหนื่อยมาทั้งวันแล้วไปอาบน้ำพักผ่อนให้สบายใจก่อนนะพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่ถ้ามีอะไรอยากระบายแม่อยู่ตรงนี้เสมอนะลูกคุณแม่ลองค่อยๆนำวิธีนี้ไปปรับใช้ดูนะคะเพียงแค่เราลดคำสอนลงนิดนึงแล้วเปิดใจรับฟังให้มากขึ้นพื้นที่ที่เคยมีแต่อึดอัดจะกลับกลายมาเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ดึงดูดให้ลูกอยากจะเดินเข้ามากอดเราและพักพิงใจในทุกๆครั้งที่เขาอ่อนล้าอย่างแน่นอนค่ะข้อที่ 3 ความห่วงใยที่เผลอกลายเป็นการล้ำเส้นคุณแม่เคยเป็นไหมคะเวลาที่เราเห็นลูกกำลังทำอะไรหรือกำลังจะตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตเราก็มักจะอดไม่ได้ที่จะเข้าไปถามจู้จี้จุกจิกหรือคอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นจะไปไหนทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้นล่ะลูกหรือทำแบบที่แม่บอกไม่ดีกว่าหรอสำหรับคนเป็นแม่แล้วเราคิดว่านี่คือความห่วงใยและการดูแลใช่ไหมคะแต่ในทางจิตวิทยาลูกในวัยผู้ใหญ่เขาจะมีขอบเขตความเป็นส่วนตัวที่ชัดเจนและแข็งแรงมากค่ะคำถามที่เกิดจากความรักและความห่วงใยของเราหากมันมีมากเกินไปหรือเข้าไปก้าวก่ายการตัดสินใจของเขามักจะถูกลูกตีความไปว่าแม่กำลังพยายามควบคุมหรือกำลังไม่ไว้ใจในการใช้ชีวิตของเขาเมื่อเขารู้สึกว่าพื้นที่ส่วนตัวกำลังถูกรุกล้ำสัญชาตญาณของลูกคือการสร้างกำแพงกั้นขึ้นมาทันทีเขาจึงมักจะตอบเราสั้นๆแสดงอาการหงุดหงิดใส่หรือพยายามเดินหนีและตัดบทเพื่อรักษาพื้นที่ความอิสระของตัวเองเอาไว้ค่ะเพื่อให้ใจเราสงบลงและลดความตึงเครียดในบ้านแม่แก้วอยากชวนคุณแม่นำหลักธรรมที่ชื่อว่าอุเบกขามาปรับใช้ในข้อนี้นะคะคำว่าอุเบกขาคือการวางใจให้เป็นกลางรู้จักปล่อยวางในเรื่องที่เป็นสิทธิ์และการตัดสินใจของเขาในเมื่อวันนี้ลูกเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดูแลตัวเองได้แล้วเราต้องฝึกที่จะเคารพและให้เกียรติเส้นแบ่งพื้นที่ของเขาค่ะลองเปลี่ยนจากคำถามจุกจิกที่ดูเหมือนการตรวจสอบมาเป็นการบอกให้เขารู้ว่าเราเคารพการตัดสินใจและพร้อมสนับสนุนเขาอยู่ตรงนี้เสมอนะคะอย่างเช่นประโยคที่ว่าเรื่องนี้ลูกตัดสินใจได้เลยนะแม่เชื่อมั่นในตัวลูกทำให้เต็มที่เลยถ้ามีอะไรอยากให้แม่ช่วยก็บอกได้เสมอนะลูกคุณแม่คะ
การยอมถอยออกมาก้าวหนึ่งเพื่อให้เกียรติพื้นที่ของลูกคือการแสดงความรักที่เติบโตและรู้จักขอบเขตนะคะเมื่อลูกสัมผัสได้ว่าเขาได้รับอิสระและไม่อึดอัดกำแพงที่เขาสร้างไว้ก็จะค่อยๆทลายลงและเขาจะเป็นฝ่ายที่อยากเดินเข้ามาปรึกษาเราเองในที่สุดค่ะข้อที่ 4 วิธีการสื่อสารที่ยังไม่เติบโตไปพร้อมกับลูกคุณแม่คะบางครั้งเวลาที่เราคุยกับลูกเราอาจจะเผลอใช้วิธีการพูดแบบผู้ใหญ่สอนเด็กไปโดยไม่รู้ตัวทั้งน้ำเสียงที่ฟังดูเข้มงวดการเผลอใช้คำสั่งหรือการพูดข่มด้วยความหวังดีว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนในทางจิตวิทยาแล้วเมื่อเราเข้าหาเขาด้วยท่าทีของผู้ปกครองลูกก็จะรู้สึกว่าตัวเขาถูกกดทับให้กลายเป็นเด็กเล็กๆอีกครั้งเขาจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับการยอมรับในฐานะผู้ใหญ่ที่สามารถคิดและตัดสินใจเองได้เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกอึดอัดและด้อยค่านี้เขาจึงเลือกที่จะเดินหนีการสนทนาไม่อยากเถียงและไม่อยากคุยด้วยให้เสียความรู้สึกค่ะหลักธรรมที่จะช่วยเยียวยาและปรับสมดุลในเรื่องนี้แก้วอยากให้คุณแม่ลองนำหลักธรรมที่ชื่อว่าปิยวาจาและสมานัตตามาปรับใช้ค่ะปิยวาจาคือการพูดจาด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะรื่นหูและสร้างสรรค์ควบคู่ไปกับสมานัตตาซึ่งก็คือการวางตัวให้เสมอภาคและเหมาะสมกับวัยของลูกในเมื่อวันนี้ลูกของเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็ต้องปรับการสื่อสารมาเป็นแบบผู้ใหญ่คุยกับผู้ใหญ่ค่ะให้เกียรติความคิดเห็นของเขารับฟังเขาในฐานะคนคนหนึ่งที่มีวุฒิภาวะเท่าเทียมกันเวลาลูกเสนอความคิดอะไรที่อาจจะไม่ตรงใจเราลองเปลี่ยนจากการค้านทันทีมาเป็นการเอ่ยปากด้วยน้ำเสียงเปิดรับว่าความคิดของลูกก็น่าสนใจนะไหนลองเล่าให้แม่ฟังเพิ่มหน่อยสิว่าทำไมลูกถึงคิดแบบนั้นเมื่อเราไม่กดข่มเขาเป็นเด็กอีกต่อไปลูกจะรู้สึกมีคุณค่าและคุณแม่จะแปลกใจเลยค่ะว่ากำแพงที่เคยกั้นไว้จะหายไปแล้วลูกจะกลับมาพูดคุยกับเราง่ายขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะคุณแม่คะการที่เรากล้าพอที่จะยอมถอยออกมาก้าวหนึ่งไม่ใช่การพ่ายแพ้หรือสูญเสียลูกไปเลยนะคะแต่มันคือการสร้างพื้นที่ว่างให้ความรักของเราได้มีอากาศหายใจค่ะชีวิตก็เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ต้องมีการผลัดใบเก่าทิ้งไปคือการทิ้งความคาดหวังและวิธีการดูแลแบบเดิมๆที่เราเคยชินด้วยการใช้หลักอุเบกขาเพื่อรอรับใบใหม่ซึ่งก็คือความผูกพันแบบผู้ใหญ่ที่เข้าใจกันที่จะผลิบานขึ้นมาอย่างสวยงามและแข็งแรงกว่าเดิมเมื่อหัวใจของคุณแม่สงบรู้จักปล่อยวางและหันกลับมารักและดูแลความสุขในหัวใจของตัวเองพลังความร่มเย็นจากใจแม่นี้เองค่ะจะกลายเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังที่สุดที่จะพัดพาลูกให้กางปีกบินกลับมาแนบชิดและแบ่งปันความสุขในชีวิตกับเราด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นและผ่อนคลายอย่างแท้จริงค่ะถ้าหากคุณแม่ฟังคลิปนี้จบแล้วได้มุมมองใหม่ๆและรู้สึกเบาสบายใจขึ้นแม่แก้วรบกวนฝากกดถูกใจกดติดตามและแชร์คลิปนี้ส่งต่อให้เพื่อนๆหรือคุณแม่ท่านอื่นด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้ช่วยเยียวยาหัวใจคนเป็นแม่ไปด้วยกันค่ะขอให้วันนี้เป็นวันที่หัวใจของคุณแม่เบาสบายและเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ